ซึ่งหมายความว่า Open Network สามารถเปิดตัวได้โดยเร็วที่สุดในไตรมาสที่1ของปี 2025นะครับแสดงว่ามีการขยับนะครับในเรื่องของการเปิด Open Network นะครับมี3เหตุผลหลักที่ทำให้เรื่องนี้สำคัญหลังจากที่ใช้เวลาสร้างมานานกว่า6ปีสิ่งสำคัญคือพายจะต้องสร้าง Open Network ให้ดีแม้ว่าจะต้องใช้เวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ตาม เพราะงานที่เราทุ่มเทลงไปจะนำไปสู่เป้าหมายที่เรามุ่งหวังไว้โปรดอ่านต่อไปเพื่อเจาะลึกไทม์ไลน์ที่อัปเดตเราจะประกาศวันที่เปิดตัว Open Network อย่างชัดเจนให้ชุมชนทราบล่วงหน้านะครับตรงนี้ก็ที่หลายคนกังวลอยู่นะครับก็คือข้อที่9นั่นเองนะครับยังไม่ได้ย้ายยอดคงเหลือของตนเพื่อให้เราได้สัมผัสกับระบบนิเวศที่มีเสถียรภาพความยั่งยืนและประโยชน์ใช้สอยในระยะยาว ก่อนไปรับชมขอรบกวนเวลาท่านผู้ชมสัก3วินาทีกดติดตามช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปชมกันเลยครับสวัสดี Pioneer ทุกท่านครับPi Network นะครับ EP ที่83นะครับใน EP นี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับหน้าแอป Pi Network นะครับเรื่องของ Open Mainnet Condition นะครับ and Timeline Update นะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับจะแปลหน้าแอป Pi ก่อนนะครับอ่า จากไพ่ข้อทีมนะครับวันที่ 20 ธันวาคมเวลา 6:29 นาทีนะครับผู้บุกเบิกเรามีผู้ทำ KYC กว่า 18 ล้านคนและผู้บุกเบิกที่ย้ายเมนเน็ตกว่า 8 ล้านคนด้วยการอัปเกรดความเร็วครั้งใหญ่ล่าสุดทำให้มีการประมวลผลใบสมัคร KYC และการโยกย้ายเมนเน็ตเร็วกว่าที่เคยกล่าวคือมีผู้บุกเบิกเกือบ 200,000 คนที่ย้ายในวันสุดท้าย ซึ่งหมายความว่า Open Network สามารถเปิดตัวได้โดยเร็วที่สุดในไตรมาสที่1ของปี 2025นะครับแสดงว่ามีการขยับนะครับในเรื่องของการเปิด Open Network นะครับในช่วงของไตรมาสที่1นะครับก็คือ4เดือนแรกอยู่ใน4เดือนแรกของปี 2025นะครับก็ภายในมกรากุมภามีนาแล้วก็เมษา นะครับก็น่าจะวิเคราะห์กันไปนะครับว่าจะอยู่ในช่วงไหนนะครับก็อยู่ในไตรมาสที่1นะครับของปี2025ขณะเดียวกันก็ลดช่องว่างระหว่างผู้บุกเบิกที่ทำ KYC กับผู้บุกเบิกย้ายเมนเน็ตเพื่อความครอบคลุมและเสถียรภาพของระบบนิเวศที่ Open Network อ่านการอัปเดตฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับเวลาและเงื่อนไขของ Open Network สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในระหว่างนี้และการอัปเดตที่เกี่ยวข้องกับกำหนดเวลาของช่วงเวลาผ่อนผันโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นที่หน้าแอปก็สรุปว่า Open Mainnet นะครับก็จะขยับออกไปนะครับอยู่ในช่วงของไตรมาสที่1ของปี2025นะครับก็อยู่ในช่วงของ4เดือนแรกของปี2025ตั้งแต่ช่วงของมกราจนถึงเมษายนนะครับมาดูรายละเอียดกันครับ ก่อนจะไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดตนะครับเราก็มาดูที่ Manage Checklist ของเรากันก่อนนะครับกดเข้าไปที่ Manage Checklist เลยนะเราก็ไปดูรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ Manage Checklist ของเราครบแล้วยังนะครับ9ข้อโอเคนะครับถ้าเราตรวจสอบ Manage Checklist ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าข้อไหนยังไม่เป็นสีเขียวนะครับก็ให้พยายามดำเนินการนะครับให้ครบทุกข้อ ส่วนข้อ9นะครับใครที่ติดอยู่ก็รอทางคอทีมนะครับได้ดำเนินการให้อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับใครที่ผ่านข้อ8มาแล้วนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูที่อัปเดตกันครับกดไปที่ Announcement นะครับกดตรงนี้เลย Open Network Condition and Timeline Update นะครับเปิดเงื่อนไขเครือข่ายและอัปเดตไทม์ไลน์รายละเอียดกันครับ ข้อความพิเศษจากผู้ก่อตั้ง Pi Network ผู้บุกเบิกเราได้บรรลุความสำเร็จอันน่าทึ่งโดยมีผู้คน15ล้านคนที่ KYC ผู้คน8ล้านคนที่ย้ายไปยัง Mainnet Pi Network จะเปิดตัว Open Network ในไตรมาสที่1ของปี2025กรอบเวลาดังกล่าวจะช่วยให้เครือข่ายมีผู้บุกเบิกที่ย้ายไปยัง Mainnet และรวมอยู่ใน Open Network มากขึ้น
ซึ่งจะช่วยลดช่องว่างระหว่างผู้บุกเบิกที่ KYC และผู้ที่ย้ายแล้ว นอกจากนี้ยังจะสนับสนุนเครือข่ายในการบรรลุเป้าหมายการย้าย 10 ล้านคนภายใต้เงื่อนไข Open Network เราให้ความสำคัญกับการเข้าถึงและการรวมกลุ่มเสมอมา ดังนั้นเราจึงต้องการให้ผู้บุกเบิกมีโอกาสใช้พายมากขึ้นเมื่อ Open Network เปิดตัว การที่มีพายบนเมนเน็ตมากขึ้นยังหมายถึงการมีส่วนร่วมและความเสถียรในระบบนิเวศมากขึ้น หากต้องการข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดตัว Open Network โปรดอ่านประกาศฉบับเต็ม มาดูรายละเอียดกันต่อข้างล่างนะครับ เจิงเตียวฟานและนิโคลัสฮอกคาริสนะครับผู้ก่อตั้งพายเน็ตเวิร์กผู้บุกเบิกเราได้เข้าถึงผู้บุกเบิกที่ผ่านการ KYC กว่า 18 ล้านคน และมีผู้บุกเบิกมากกว่า 8 ล้านคนที่ย้ายไปยังเมนเน็ต การอัปเกรดล่าสุดของเรายังช่วยเพิ่มความเร็วในการดำเนินการ KYC เบื้องต้นและการโยกย้ายไปยังเมนเน็ต เช่น ผู้บุกเบิกเกือบ 200,000 คนย้ายไปยังเมนเน็ตในวันสุดท้ายด้วยอัตรานี้เราจะสามารถรวมผู้บุกเบิกอีกหลายล้านคนใน Open Network และแซงหน้าเงื่อนไข Open Network ที่มีผู้บุกเบิกที่ย้ายไปยังเมนเน็ต 10 ล้านคนในไม่ช้า ดังนั้น Open Network จึงสามารถเปิดตัวได้โดยเร็วที่สุดในไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 นะครับตอนภาพนะครับที่อัปเดตอยู่ที่หน้าแอปพลายตอนนี้นะครับไทม์ไลน์นี้รองรับความทะเยอทะยานของเครือข่ายที่จะไม่เพียงพอจะบรรลุเป้าหมายการย้ายข้อมูล KYC และเมนเน็ตของ Open Network ในระดับล้านรายการเท่านั้น แต่ยังรับประกันการรวมผู้บุกเบิกมากขึ้น โดยเฉพาะผู้บุกเบิกที่ผ่านการ KYC แล้ว และผู้บุกเบิกที่ผ่านการ KYC เบื้องต้น ในงาน Open Network อีกด้วย ซึ่งจะทำให้มีรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจำเป็นต้องลดช่องว่างระหว่างจำนวนผู้บุกเบิกที่ KYC กับผู้บุกเบิกที่ย้ายผ่านเมนเน็ต โดยอาศัยการดำเนินการของผู้บุกเบิกทั้งสองในการปฏิบัติตามข้อกำหนด KYC และการย้ายข้อมูล และความเร็วของการประมวลผลของระบบซึ่งได้รับการอัปเกรดเพื่อรองรับการย้ายผ่าน KYC และเมนเน็ตของผู้บุกเบิกหลายล้านรายอย่างยืดหยุ่น เราต้องการรวมพวกเขาไว้ใน Open Network ให้ได้มากที่สุด มี 3 เหตุผลหลักที่ทำให้เรื่องนี้สำคัญมี 3 เหตุผลหลักนะครับที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มาดูกันครับ 1. พายเน็ตเวิร์กให้ความสำคัญกับการเข้าถึงและการรวมกลุ่มเสมอมา เราต้องการให้ผู้บุกเบิกที่เคยร่วมเดินทางด้วยกันมีโอกาสใช้พายให้ได้มากที่สุดเมื่อ Open Network เปิดตัว 2. การมีพายอพยพไปยังเมนเน็ตก่อน Open Network มากขึ้น หมายความว่ามีส่วนร่วมและเสถียรภาพมากขึ้นในระบบนิเวศ 3. ผู้บุกเบิกหลายล้านคนที่ต้องการย้ายไปยังเมนเน็ตอาจอยู่ในทีมอ้างอิงและกลุ่มความปลอดภัยของคุณ การย้ายของพวกเขาหมายความว่าคุณจะได้รับพายมากขึ้นตามโบนัสพายที่คุณขุดได้จากพวกเขา หลังจากที่ใช้เวลาสร้างมานานกว่า 6 ปี สิ่งสำคัญคือพายจะต้องสร้าง Open Network ให้ดี แม้ว่าจะต้องใช้เวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ตาม เพราะงานที่เราทุ่มเทลงไปจะนำไปสู่เป้าหมายที่เรามุ่งหวังไว้ ทีมหลักจะคอยติดตามความคืบหน้าของการย้ายข้อมูลและกำหนดเวลาเปิดตัว Open Network ที่เฉพาะเจาะจง โดยจะหาจุดสมดุลระหว่างความต้องการของเครือข่ายในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ช่วงเมนเน็ตถัดไปและลดช่องว่างระหว่างผู้บุกเบิกที่ย้ายผ่าน KYC และผ่านเมนเน็ต โปรดอ่านต่อไปเพื่อเจาะลึกไทม์ไลน์ที่อัปเดต เราจะประกาศวันที่เปิดตัว Open Network อย่างชัดเจนให้ชุมชนทราบล่วงหน้า เงื่อนไขเครือข่ายเปิด การเข้าถึงและการเกินเป้าหมาย Open Network Condition ที่เผยแพร่ในเดือนธันวาคม 2023 ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่า Pi Network มีรากฐานที่จำเป็นต่อความสำเร็จในระยะยาว เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะแจ้งให้ทราบว่า ความคืบหน้าในการทำให้เงื่อนไขเหล่านี้สำเร็จลุล่วงนั้นถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม เนื่องมาจากการทำงานร่วมกันของผู้บุกเบิกทุกคน อ่านประกาศฉบับเต็มเพื่อทำความเข้าใจข้อกำหนดและบริบทของเงื่อนไขก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ
อัปเดต KYC และการย้ายเครือข่ายหลักตั้งแต่ Condition 2 เป็นต้นไป Pi Network สามารถเข้าถึงผู้บุกเบิกที่ผ่านการ KYC กว่า 18 ล้านคน ซึ่งเกินเป้าหมาย 15 ล้านคนไปมาก ทีมงานหลักยังคงปรับปรุงกระบวนการ KYC อย่างต่อเนื่อง เช่น การอัปเดตล่าสุดและแก้ไขกรณีเบื้องต้น การส่งใหม่ ความสามารถในการสมัคร และการแก้ไขจุดบกพร่อง ในขณะที่เรายังคงดำเนินการปรับปรุงที่คล้ายคลึงกัน และอนุญาตให้ผู้บุกเบิกที่สถานะ KYC เบื้องต้นเข้าถึงขั้นตอนสุดท้าย รวมถึงการผ่าน KYC อย่างสมบูรณ์ เราคาดว่าจะมีผู้ผ่าน KYC อีกนับล้านคนภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ในทางกลับกันผู้บุกเบิกกว่า 8 ล้านคนได้ย้ายไปยังเมนเน็ต ซึ่งแสดงให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ของผู้บุกเบิกหลายล้านคนที่ได้ดำเนินการขั้นตอนสำคัญ KYC ในรายการตรวจสอบเมนเน็ต แต่ยังไม่ได้ย้ายยอดคงเหลือของตน แม้ว่าปี 2024 จะเป็นเป้าหมายของ Open Network เสมอมา นะครับตรงนี้ก็ที่หลายคนกังวลอยู่นะครับก็คือข้อที่ 9 นั่นเองนะครับยังไม่ได้ย้ายยอดคงเหลือของตนแต่เราสามารถละเลยผู้บุกเบิกจำนวนมากขนาดนี้จากการเปิดตัวได้ นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากเรายังไม่บรรลุเป้าหมายการย้าย 10 ล้านคนเราย้ายได้ตอนนี้ก็คือ 8 ล้านคนนะครับย้ายได้ 8 ล้านคนนะครับยังไม่บรรลุเป้าหมาย 10 ล้านคน และเสถียรภาพในระยะยาวของเครือข่ายหลังจาก Open Network จะได้รับผลกระทบหากช่องว่างมีขนาดใหญ่เกินไป เพื่อแก้ไขปัญหานี้ทีมงานหลักได้ดำเนินการปรับปรุงความสามารถในการย้ายข้อมูลไปยังเมนเน็ต และได้นำโซลูชันที่ย้ายข้อมูลไปยัง Pioneer กว่า 500,000 รายการในสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้แล้ว และสามารถย้ายข้อมูลไปยัง Pioneer ได้ประมาณ 200,000 รายต่อวัน เป็นต้นไป เมื่อ Pioneer ปฏิบัติตามข้อกำหนดในรายการตรวจสอบเมนเน็ตทั้งหมดแล้ว ดังนั้นในขณะที่โซลูชันดำเนินการกับ Pioneer มากขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ปัจจัยหลักคือเวลา ทั้งนี้ยังขึ้นอยู่กับ Pioneer จะดำเนินการที่จำเป็นเพื่อปลดบล็อกตัวเองหรือไม่ เช่น บุคคลที่มีสถานะ KYC ที่ยอมรับชั่วคราว จะต้องดำเนินการที่จำเป็นเพื่อแก้ไขการสมัครให้เสร็จสิ้น เราคาดว่าจะบรรลุเป้าหมายการย้ายข้อมูล 10 ล้านรายการด้วยความเร็วการย้ายข้อมูลปัจจุบันของเราภายในเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ นอกเหนือจากนี้ยังมีการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่ให้ Pioneer สามารถโอนยอดคงเหลือที่โอนได้เป็นครั้งที่ 2 และครั้งต่อไป ซึ่งจะช่วยให้ Pioneer ที่ใช้ Mainnet อยู่แล้วสามารถโอนยอดคงเหลือได้มากขึ้น และสามารถย้ายพายของเครือข่ายไปบน Mainnet ได้มากขึ้น การอัปเดตระยะผ่อนผัน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาโดยรวม เราจึงขยายระยะเวลาผ่อนผันทั้ง 2 ระยะออกไปเป็นวันที่ 31 มกราคม 2025 ด้วยเหตุผลเดียวกับการเพิ่มจำนวน Pioneer และพายของพวกเขา การขยายเวลาครั้งนี้เป็นการขยายเวลาครั้งแรกหลังจากระยะเวลา 6 เดือนแรก เนื่องจากระยะเวลาผ่อนผันมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2024 และเดิมจะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2024 เนื่องจากระยะเวลาผ่อนผันมีความละเอียดอ่อนสูงและผลที่ตามมาอย่างร้ายแรง เราจึงต้องการให้ Pioneer มีโอกาสในการรักษาพายของพวกเขาให้มากที่สุด โดยขยายเวลาผ่อนผันออกไปไม่ว่าจะภายในระยะเวลา 6 เดือนแรก หรือตามการเปลี่ยนแปลงระยะเวลา Open Network โดยรวมโอเคนะครับแสดงว่าเรื่องของการ KYC ก็มีการผ่อนผันต่อไปอีกนะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับแอปพายที่รองรับ Mainnet และ Mainnet นักพัฒนาพายพัฒนาแอปที่รองรับ Mainnet หรือ Mainnet กว่า 80 แอปแล้ว เราเพิ่งเปิดตัวอินเทอร์เฟซที่ทำให้สามารถเข้าถึงแอป Mainnet พายได้ผ่านเบราว์เซอร์และเราจะประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภายหลัง นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแอปจะปรับปรุงให้ดีขึ้น และมีคุณสมบัติสำหรับการเข้าถึงได้ผ่านอินเทอร์เฟซระบบนิเวศ Mainnet เพื่อให้ผู้บุกเบิกสามารถสัมผัสกับระบบนิเวศที่ดีขึ้นได้ เมื่อ Open Network เริ่มต้นขึ้น อัปเดตเงื่อนไข 1 และ 3 สำหรับ Open Network Condition 1 ได้มีการจัดเตรียมโซลูชันในการปรับขนาด KYC และการย้ายเครือข่ายหลัก ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้น
การปรับปรุงเพิ่มเติมสำหรับกระบวนการเหล่านี้เพื่อปลดบล็อกกรณีพิเศษเพิ่มเติมนั้นกำลังดำเนินการอยู่ แต่ไม่ควรบล็อกการเปิดตัว Open Network เรายินดีที่จะยืนยันว่าจะไม่มีการล่าช้าเพิ่มเติมใดๆในการเปิดตัว Open Network ตามปัจจัยสภาพแวดล้อมภายนอกในปัจจุบันสำหรับเงื่อนไขที่ 3 เราจะติดตามและประเมินปัจจัยเหล่านี้อย่างใกล้ชิดตื่นเต้นและเตรียมพร้อม Open Network คือเป้าหมายที่เราทุกคนมุ่งมั่นมาโดยตลอดตั้งแต่พายเปิดตัวเบต้าอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2019 เราใช้เวลาช่วงนี้ในการเตรียมเครือข่ายเพื่อให้เราได้สัมผัสกับระบบนิเวศที่มีเสถียรภาพ ความยั่งยืน และประโยชน์ใช้สอยในระยะยาว ดังนั้นในระหว่างนี้ผู้บุกเบิกควรปฏิบัติตามข้อกำหนดในการโยกย้ายข้อมูลทั้งหมดนอกเหนือจากการผ่าน KYC เพื่อโยกย้ายไปยังเมนเน็ตและไม่เพียงแต่ควรทำ KYC และโยกย้ายเมนเน็ตเองเท่านั้นแต่ยังควรสนับสนุนให้เครือข่ายของตนโยกย้ายยอดคงเหลือและใช้บริการ Utility ภายด้วยพ่อค้านะครับในส่วนของพ่อค้าควรบูรณาการพายและสำรวจวิธีต่างๆในการขายผลิตภัณฑ์ของตนในเชิงพาณิชย์ในท้องถิ่นและออนไลน์ผ่านระบบนิเวศพายในส่วนของนักพัฒนานะครับควรเพิ่มการตกแต่งขั้นตอนสุดท้ายให้กับแอปของตนและสมัครโอนย้ายแอปของตนไปยังเมนเน็ตเมื่อพร้อมผู้บุกเบิกเราหวังว่าคุณจะคงรู้สึกตื่นเต้นเช่นเดียวกับเรากับ Open Network ที่กำลังจะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี 2025 นะครับก็จบไปนะครับในส่วนของการอัปเดต Open Mainnet นะครับที่มีการขยายเวลาออกไปนะครับเพื่อที่จะให้โอกาสกับผู้บุกเบิกนะครับที่ยังคงค้างในส่วนของการ KYC และการโอนย้ายเหรียญไปยัง Mainnet ครับโอนย้ายเหรียญไปยังกระเป๋าหรือว่าข้อที่ 9 นั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้ทุกส่วนนะครับมีความพร้อมตามประกาศนะครับก็ทางCore Team ประกาศเป้าหมายของ Mainnet นะครับส่วนหนึ่งก็คือ10 ล้านคนนะครับในส่วนของผู้ที่โอนย้ายเหรียญตอนนี้ก็8 ล้านคนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Open Mainnet นะครับก็รอติดตามกันนะครับในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 นะครับนั่นก็คืออยู่ในช่วงของ 4 เดือนด้วยกันนะครับมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมหรือเมษายนช่วงนี้ก็รอติดตามกันต่อไปครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ